วัสดีครับวันนี้ผมจะมาเที่ยวทะเลครับดูครับสวัสดีครับนี่ครับผมเป็นตากล้องนะครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูนะครับบรรยากาศดีมากเลยครับดูครับ มันจะโดดตึกตายครับนี่ครับเรือตรงนั้นเขาก็จะเตะบอลกันนะครับตรงนั้นน้องผมเองครับเล่นกันอยู่ถ้าใครอยากมาก็มาได้ครับที่ไหนผมก็ไม่รู้ครับเพราะว่า